ดูก่อนอานนท์อันว่าบุคคลผู้จะสอนพระนิพพานนั้นต้องให้รู้แจ้งประจักษ์ชัดเจนว่าพระนิพพานมีอยู่ในที่นั้นๆมีลักษณะอาการอย่างนั้นอย่างนั้นต้องรู้ให้แจ้งชัดจะกล่าวแต่เพียงวาจาว่านิพพานนิพพานด้วยปากแต่ใจไม่รู้แจ้งชัดเช่นนั้นไม่ควรเชื่อถือเลยต้องให้รู้แจ้งชัดในใจก่อนจึงควรเป็นครูบาอาจารย์สอนท่านผู้อื่นต่อไปจะเป็นเด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตามถ้ารู้แจ้งชัดซึ่งพระนิพพานแล้วก็ควรเป็นครูเป็นอาจารย์และควรนับถือเป็นครูอาจารย์ได้แม้จะเป็นผู้ใหญ่สูงศักดิ์สักปานใดก็ตามถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วไม่ควรนับถือเป็นครูเป็นอาจารย์ดูก่อนอานนท์ถ้าอยากได้สุขอันใดก็ควรรู้จักสุขอันนั้นก่อนจึงจะได้เมื่ออยากได้สุขในพระนิพพานก็ควรรู้จักสุขในพระนิพพานอยากได้สุขในมนุษย์และสวรรค์ก็ให้รู้จักสุขในมนุษย์และสวรรค์นั้นเสียก่อนจึงจะได้ถ้าไม่รู้จักสุขอันใดก็ไม่อาจยังความสุขอันนั้นให้เกิดขึ้นได้ไม่เหมือนทุกข์ในนรกอันทุกข์ในนรกนั้นจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามหากทำกรรมที่เป็นบาปแล้วผู้ที่รู้หรือผู้ที่ไม่รู้ก็ตกนรกเหมือนกันถ้าไม่รู้จักนรกก็ยิ่งไม่มีเวลาพ้นจากนรกได้ถึงจะทำบุญให้ทานสักปานใดก็ไม่อาจพ้นจากนรกได้แต่ไม่ใช่ว่าทำบุญให้ทานไม่ได้บุญความสุขที่ได้แต่การทำบุญนั้นมีอยู่แต่ว่าเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นจากความทุกข์ในนรกเมื่อยังไม่เห็นนรกตราบใดก็ยังไม่พ้นจากนรกอยู่ตราบนั้นครั้นได้เข้าถึงนรกแล้วเมื่อได้รู้ทางออกจากนรกได้แล้วปรารถนาจะพ้นจากนรกก็พ้นได้เมื่อไม่อยากพ้นก็ไม่อาจพ้นได้แต่รู้จักชัดแจ้งว่านรกอยู่ในที่นั้นๆมีลักษณะอาการอย่างนั้นอย่างนั้นและควรรู้จักทางออกจากนรกให้ชัดเจนทางออกจากนรกนั้นก็คือศีลห้าศีลสิบศีลพระปาติโมกข์นั่นเองเมื่อรู้แล้วอยากจะออกให้พ้นก็ออกได้ไม่อยากจะออกให้พ้นก็พ้นไม่ได้ผู้ที่รู้กับผู้ที่ไม่รู้ย่อมได้รับความทุกข์ในนรกเหมือนกันส่วนความสุขในมนุษย์นั้นสวรรค์และพระนิพพานนั้นต้องรู้จึงจะได้ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ได้เลยมีอาการต่างกันอย่างนี้ดูก่อนอานนท์เมื่ออยากรู้จักนรกและสวรรค์และพระนิพพานก็ให้รู้เสียในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่ออยากพ้นทุกข์ในนรกก็รีบออกให้พ้นเสียแต่เมื่อยังไม่ตายเมื่ออยากได้สุขในมนุษย์หรือสวรรค์หรือในนิพพานก็ให้รีบขวนขวายหาความสุขเหล่านั้นไว้แต่เมื่อยังไม่ตายจะถือว่าตายแล้วจึงพ้นทุกข์ในนรกตายแล้วจึงจะไปสวรรค์ไปพระนิพพานดังนี้เป็นอันใช้ไม่ได้เสียประโยชน์เปล่าอย่าเข้าใจว่าเมื่อมีชีวิตอยู่สุขอย่างหนึ่งเมื่อตายแล้วมีสุขอีกอย่างหนึ่งเช่นนี้เป็นความรู้ที่เข้าใจผิดโดยแท้เพราะจิตมีดวงเดียวเมื่อมีชีวิตอยู่ก็จิตดวงนี้เมื่อตายไปก็จิตดวงนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ได้รับความทุกข์ฉันใดแม้นเมื่อตายไปแล้วก็ได้รับความทุกข์ฉันนั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่มีความสุขฉันใดเมื่อตายไปแล้วก็ได้รับความสุขฉันนั้นไม่ต้องสงสัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ยังไม่รู้ไม่เห็นซึ่งความทุกข์และความสุขมีสภาวะดังนี้เมื่อตายไปแล้วจะซ้ำร้ายยิ่งนัก
จะมีทางรู้ทางเห็นด้วยอาการอย่างไรพระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ด้วยประการดังนี้ตถะนันตรังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าดูก่อนอานนท์บุคคลใดไม่ได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเป็นต้นไว้สำหรับตัวเสียก่อนแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ผู้นั้นก็เป็นคนหลงบุคคลใดอยากได้ความสุขแต่ไม่ได้กระทำตนให้ได้รับความสุขไว้ก่อนตั้งแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่เข้าใจเสียว่าตายไปแล้วภายหน้าจึงจะรับความสุขเช่นนี้ผู้นั้นก็เป็นคนหลงบุคคลผู้ใดอยากให้ตนพ้นทุกข์แต่ไม่ได้กระทำตนให้พ้นทุกข์เสียตั้งแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่เข้าใจว่าตายไปแล้วจึงจะพ้นทุกข์ดังนี้ผู้นั้นก็เป็นคนหลงบุคคลผู้ใดที่ได้ทำความเข้าใจว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้เป็นอย่างหนึ่งตายไปแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้นั้นก็เป็นคนหลงบุคคลผู้ใดเข้าใจเสียว่าเมื่อยังเป็นคนมีชีวิตอยู่ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เป็นก็ช่างเถิดไม่เป็นไรตายไปแล้วภายหน้าหากจะรู้จะเห็นจะเป็นจะได้ผู้นั้นก็เป็นคนหลงบุคคลผู้ใดเข้าใจเสียว่าเมื่อยังเป็นคนยังมีชีวิตอยู่นี้สุขก็ช่างเถิดตายไปแล้วจะได้สุขผู้นั้นก็เป็นคนหลงบุคคลผู้ใดถือเสียว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้ทุกข์ก็ช่างเถิดไม่เป็นไรตายไปแล้วจะได้สุขผู้นั้นก็เป็นคนหลงบุคคลถือเสียว่าเมื่อยังเป็นคนมีชีวิตอยู่นี้จะทุกข์ก็ดีจะสุขก็ดีจะชั่วก็ดีก็ช่างเถิดตายไปแล้วจะไปเป็นอะไรก็ช่างเถิดใครจะตามไปรู้ไปเห็นผู้นั้นก็เป็นคนหลงดูก่อนอานนท์บุคคลทั้งหลายปรารถนาอยากจะพ้นทุกข์หรือปรารถนาอยากจะให้สุขประเภทใดก็ควรให้ได้ถึงเสียแต่ในชาตินี้ถ้าถือเอาภายหน้าเป็นประมาณแล้วชื่อว่าเป็นคนหลงสิ้นทั้งนั้นแม้ความสุขอย่างสูงคือพระนิพพานผู้ปรารถนาก็พึงรีบขวนขวายให้ได้ถึงเสียแต่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ดูก่อนอานนท์อนุว่าความสุขในพระนิพพานนั้นมีสองประเภทคือดิบหนึ่งสุขหนึ่งได้ความว่าเมื่อยังเป็นคนมีชีวิตอยู่ได้เสวยความสุขในพระนิพพานนั้นชื่อว่านิพพานดิบเมื่อตายไปแล้วได้เสวยสุขในพระนิพพานนั้นชื่อว่าพระนิพพานสุขพระนิพพานมีสองประเภทเท่านั้นนิพพานโลกีนิพพานพรหมเป็นนิพพานหลงไม่นับเข้าในที่นี้พระนิพพานดิบนั้นเป็นของสำคัญควรให้ได้รู้ให้ได้เห็นถึงไว้เสียก่อนตายถ้าไม่ได้พระนิพพานดิบนี้แล้วตายไปจะได้พระนิพพานสุขนั้นไม่มีเลยถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจก็ยิ่งไม่มีทางได้แต่รู้แล้วเห็นแล้วพยายามแล้วจะได้ให้ถึงก็แสนยากลำบากยิ่งนักผู้ใดเห็นว่าพระนิพพานมีอย่างเดียวตายแล้วจึงจะได้ผู้นั้นชื่อว่าเป็นคนหลงส่วนพระนิพพานดิบนั้นจะจัดเอาความสุขอย่างละเอียดเหมือนอย่างพระนิพพานสุขนั้นไม่ได้แต่ก็เป็นความสุขอย่างละเอียดสุขุมหาสิ่งเปรียบมิได้อยู่แล้วแต่การยังมีกลิ่นรสแห่งทุกข์กระทบถูกต้องอยู่จึงไม่ละเอียดเหมือนพระนิพพานสุขเพราะพระนิพพานสุขนั้นไม่มีกลิ่นรสแห่งทุกข์จะมากล้ำกลายปราศจากสรรพสิ่งทั้งปวงแต่พระนิพพานดิบนั้น
ต้องให้ได้ไว้ก่อน ดูก่อนอานนท์อันว่าพระนิพพานนั้นพึงให้ดูอย่างแผ่นพระธรณีมีลักษณะอาการฉันใดก็ให้ตัวมีลักษณะอาการฉันนั้นถ้าทำได้เช่นนั้นก็ได้ชื่อว่าถึงพระนิพพานดิบถ้าทำไม่ได้ก็พูดว่าอยากได้จะพูดมากมายเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่อาจที่จะได้จะถึงเลยถ้าปรารถนาจะถึงพระนิพพานแล้วต้องทำจิตทำใจของตนให้เป็นเหมือนแผ่นดินเสียก่อนไม่ได้เป็นของทำได้ด้วยง่ายต้องภาคเพียรลำบากยากยิ่งนักจึงจะได้จะเข้าใจว่าปรารถนาเอาด้วยปากก็คงจะได้อย่างนี้เป็นคนหลงไปใช้ไม่ได้ต้องทำตัวทำให้เป็นเหมือนแผ่นดินให้จงได้ลักษณะของแผ่นดินนั้นคนและสัตว์ทั้งหลายจะทำร้ายก็ดีกล่าวร้ายกล่าวดีประการใดมหาปัตตภีนั้นก็ไม่ได้รู้โกรธรู้เคืองที่ว่าทำใจให้เหมือนแผ่นดินนั้นคือว่าให้วางใจเสียว่าอย่าเอื้อเฟื้ออะไรว่าใจของตนให้ระลึกอยู่ว่าตัวมาอาศัยอยู่ไปชั่วคราวเท่านั้นเขาจะนึกจะคิดอะไรก็ตามเขาไปให้เข้าใจอยู่ว่าเราอยู่ไปคอยวันตายเท่านั้นประโยชน์อะไรกับวัตถุข้าวของและตัวเองอันเป็นของภายนอกแม้แต่ใจซึ่งเป็นของภายในและเป็นของสำคัญก็ยังต้องปล่อยให้วางอย่าถือว่าเป็นของตัว กล่าวไว้แต่พอให้เข้าใจเพียงเท่านี้โดยสังเขปดูก่อนอานนท์คำที่ว่าให้ปล่อยวางจิตใจนั้นคือว่าให้ละความโลภความโกรธความหลงเสียซึ่งการร้ายและการดีที่บุคคลนำมากล่าวมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์อย่ายินดีอย่ายินร้ายแม้ปัจจัยเครื่องบริโภคเป็นต้นว่าอาหารการกินผ้าผ่อนเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่นอนเภสัชสำหรับแก้โรคก็ให้ละความโลภความหลงในปัจจัยเหล่านั้นเสียให้มีความมักน้อยในปัจจัยแต่ไม่ใช่ว่าจะห้ามเสียว่ามิให้กินมิให้นุ่งห่มมิให้อาศัยในสถานที่ไม่ให้กินอยู่กินยาเช่นนั้นก็หาไม่ได้คือให้ละความโลเลในปัจจัยเท่านั้นคือว่าเมื่อได้อย่างดีอย่างปราณีตก็ให้บริโภคอย่างดีอย่างปราณีตได้อย่างเลวทรามต่ำช้าก็ให้บริโภคอย่างเลวทรามต่ำช้าตามมีตามได้ไม่ให้ใจขุ่นมัวด้วยความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้แหละจึงจะได้ชื่อว่าปล่อยวางใจเสียได้ถ้ายังเลือกปัจจัยอยู่คือปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงเข้าครอบงำเพราะเหตุแห่งปัจจัยสี่อย่างใดอย่างหนึ่งชื่อว่าถือจิตถือใจอยู่ยังไม่ถึงพระนิพพานได้เลยถ้าละความโลภความโกรธความหลงในปัจจัยนั้นได้แล้วจึงชื่อว่าทำตัวให้เหมือนแผ่นดินอันเป็นถึงพระนิพพานได้โดยแท้มีคำสอนเข้ามาในที่นี้ว่าเหตุไฉนจึงไม่ให้ถือใจเมื่อไม่ให้ถือเช่นนั้นจะให้เอาใจไปไว้ที่ไหนเพราะไม่ใช่ใจของคนอื่นเป็นใจของตัวแท้ๆที่จะเป็นอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะมีใจนี้เองถ้าไม่มีใจนี้แล้วก็ตายเท่านั้นจะให้วางใจเสียแล้วจะรู้จะเห็นอะไรมีคำวิสัชนาไว้ว่า
ผู้ที่เข้าใจว่าใจนั้นเป็นของตัวจริงผู้นั้นก็เป็นคนหลงความจริงไม่ใช่จิตของเราแท้ถ้าหากเป็นจิตใจของเราแท้ก็คงบังคับได้ตามประสงค์ว่าอย่าให้แก่อย่าให้ตายก็คงจะได้สักอย่างเพราะเป็นของตัวอันที่แท้จิตใจนั้นเป็นลมอันเกิดอยู่สำหรับโลกมิใช่จิตใจของเราโลกเขาตั้งแต่งไว้ก่อนเราจึงมาเข้าอยู่อาศัยอยู่ด้วยกับลมจิตใจณการภายหลังถ้าหากว่าเป็นจิตเป็นใจของเราพาเอามาเกิดขันเกิดแล้วจิตใจนั้นก็หมดไปใครจะเกิดขึ้นมาได้อีกนี่ไม่ใช่จิตของใครสักคนเป็นของมีอยู่สำหรับโลกผู้ใดจะเกิดก็ถือเอาลมนั้นเกิดขึ้นครั้นได้แล้วก็ถือเป็นจิตของตนที่จริงเป็นของสำหรับโลกทั้งสิ้นที่ว่าจิตใจของตนนั้นก็เพียงให้รู้ซึ่งการบุญการกุศลการบาปการอกุศลและเพียงให้รู้สุขทุกข์สวรรค์และพระนิพพานถือเอาไว้ให้ถึงที่สุดเพียงพระนิพพานเท่านั้นถ้าถึงพระนิพพานแล้วต้องวางจิตใจคืนไว้แก่โลกตามเดิมเสียก่อนถ้าวางไม่ได้เป็นโทษไม่อาจถึงพระนิพพานได้มีคำแก้ไว้ดังนี้ตถานันตลังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์บุคคลทั้งหลายที่หลงขึ้นไปบังเกิดในอรูปภพอันปราศจากความรู้นั้นก็ล้วนแล้วแต่บุคคลผู้ปรารถนาพระนิพพานแต่ไม่รู้จักวางใจให้สิ้นไปหมดทุกข์นั่นเองไม่รู้จักวางจิตวิญญาณอันตนเข้ามาอาศัยอยู่กับด้วยลมของโลกทำความเข้าใจว่าเป็นจิตของตัวและเข้าใจว่าพระนิพพานมีอยู่ในเบื้องบนนั้นตัวก็นึกเข้าใจเอาจิตของตัวขึ้นไปเป็นสุขอยู่ในนั้นครั้นตายแล้วก็เลยพาเอาตัวขึ้นไปอยู่ในที่อันไม่มีรูปตามที่จิตตนนึกไว้นั้นดูก่อนอานนท์ผู้ที่หลงขึ้นไปอยู่ในอรูปภพแล้วจะได้เข้าถึงโลกุตระนิพพานนั้นช้านานยิ่งนักเพราะว่าอายุของอรูปภพนั้นยืนนักจะนับว่าเท่านั้นมิได้นับได้ว่าเป็นนิพพานโลกีต่างกันแต่มิได้ดับวิญญาณเท่านั้นถ้าหากดับวิญญาณก็เป็นพระนิพพานโลกุตระได้ส่วนความสุขความสำราญในพระนิพพานทั้งสองนั้นก็ประเสริฐเลิศโลกเสมอกันไม่ต่างกันแต่นิพพานโลกีเป็นนิพพานที่ไม่มีสิ้นสุดเท่านั้นเมื่อสิ้นอำนาจของฌานแล้วยังต้องเกิดแก่เจ็บตายหลายดีคุณและโทษสุขและทุกข์ยังมีอยู่เต็มเพราะเหตุนั้นผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งจะปรารถนานิพพานพรหมไม่มีเลยย่อมมุ่งตรงต่อโลกุตระนิพพานด้วยกันทั้งนั้นแต่ไม่รู้จักปล่อยวางวิญญาณจึงหลงไปเกิดในอรูปภพส่วนโลกุตระนิพพานนั้นปราศจากวิญญาณยังมีที่ใดความเกิดแก่เจ็บตายก็มีอยู่ในที่นั้นโลกุตระนิพพานปราศจากวิญญาณจึงไม่เกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายมีแต่ความสุขสบายปราศจากอามิตรหาความสุขอันใดมาเปรียบด้วยนิพพานไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสแก่ข้าอานนท์ดังนี้แลตถานันตลังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์
บุคคลผู้ปรารถนาพระนิพพานแต่ยังปล่อยวางใจไม่ได้ยังอาลัยถึงความสุขอยู่คิดว่านิพพานอยู่ในที่นี้จะเอาจิตแห่งตนไปเป็นสุขในที่แห่งนั้นครั้นจะปล่อยวางก็กลัวว่าจะไม่มีอันใดนำไปให้เป็นสุขถือใจอาลัยสุขเหตุนั้นจึงไม่ได้พ้นนิพพานพรหมดูก่อนอานนท์เราตถาคตแสดงว่าให้ปลงใจให้วางใจนั้นแล้วชี้ข้อสำคัญที่สุดมาแสดงเพื่อให้รู้ให้เข้าใจได้ง่ายการวางใจปลงใจนั้นคือวางสุขวางทุกข์วางบาปบุญคุณโทษวางโลภโกรธหลงวางลาภยศนินทาสรรเสริญหมดทั้งสิ้นเหมือนดังไม่มีหัวใจจึงชื่อว่าทำให้เหมือนแผ่นดินถ้ายังทำไม่ได้อย่าหวังว่าจะได้โลกุตระนิพพานเลยถ้าทำตัวให้เหมือนแผ่นดินได้ในการใดพึงหวังเถิดซึ่งโลกุตระนิพพานคงได้ถึงในการนั้นโดยไม่ต้องสงสัยนิพพานเป็นของได้ด้วยยากยิ่งนักแสนคนจะได้แต่ละคนก็ทั้งยากดูก่อนอานนท์ผู้มิได้ทำอริยมรรคปฏิปทาให้เต็มที่ยังเป็นปุถุชนหนาไปด้วยกิเลสหาปัญญามิได้และจะวางใจทำตัวให้เป็นเหมือนแผ่นดินนั้นไม่อาจทำได้เลยเหตุที่เขาวางใจไม่ได้เขายังถือตัวถือใจอยู่ว่าเป็นของตัวแท้จึงทรมานทนทุกข์อยู่ในโลกเวียนว่ายตายเกิดแล้วเล่าไม่มีสิ้นสุดดูก่อนอานนท์ผู้ที่วางใจทำตัวให้เป็นเหมือนแผ่นดินได้นั้นมีแต่บุคคลผู้เป็นนักปราชญ์และสัตบุรุษจำพวกเดียวทั้งนั้นเพราะท่านไม่ถือตัวถือตนท่านวางใจให้เป็นแผ่นดินได้ท่านจึงได้ถึงพระนิพพานส่วนผู้ที่ถือตัวถือใจปล่อยวางไม่ได้นั้นแต่ล้วนเป็นคนโง่เขลาทั้งสิ้นทั้งนั้นบุคคลที่เป็นสัตบุรุษท่านเห็นแจ้งชัดซึ่งอนัตตาท่านถือใจของท่านไว้ก็เพียงให้รู้บาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์รู้ศีลรู้ทานรู้กุศลและอกุศลรู้ทางสุขทางทุกข์ในมนุษย์สวรรค์และพระนิพพานนั้นครั้นถึงที่สุดท่านก็ปล่อยวางเสียตามสภาวะแห่งอนัตตาส่วนคนโง่เขลานั้นถือตัวถือตนถือว่าร่างกายเป็นอัตตาตัวตนจึงปล่อยวางไม่ได้ดูก่อนอานนท์อันว่าบุคคลถือใจนั้นย่อมเป็นคนมักโลภมักโกรธมักหลงบุคคลจำพวกใดที่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลงนั้นจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นคฤหัสถ์ก็ตามก็หาความสุขในมนุษย์หรือสวรรค์ไม่ได้เลยย่อมมีอบายเป็นที่ไปณเบื้องหน้าโดยแท้ดูก่อนอานนท์บุคคลทั้งหลายผู้ปรารถนาเข้าสู่พระนิพพานจงวางเสียซึ่งใจอย่าอาลัยความสุขการวางใจก็คือการวางสุขวางทุกข์และบาปบุญคุณโทษร้ายดีซึ่งเป็นของสำหรับโลกนี้เสียให้สิ้นสิ่งเหล่านี้สร้างไว้สำหรับโลกนี้เท่านั้นเมื่อต้องการพระนิพพานแล้วต้องปล่อยวางในโลกนี้ทั้งสิ้นจึงจะได้ความสุขในพระนิพพานซึ่งเป็นความสุขอย่างยิ่งเป็นความสุขอันหาส่วนเปรียบมิได้ดูก่อนอานนท์เมื่อถือเอาความสุขในพระนิพพานแล้วก็ให้วางใจในโลกีนั้นเสียให้หมดสิ้นอันว่าความสุขในโลกีก็มีอยู่ในอินทรีย์ทั้งหกนี้เท่านั้นในอินทรีย์ทั้งหกนั้นมีใจไว้เป็นเจ้าเอาประสาททั้งห้าค
คือตา หู จมูก ลิ้น กายนั้นเป็นกามคุณทั้งห้าประสาททั้งห้านี้เองเป็นผู้แต่งความสุขให้แก่เจ้าพญาจิตรราชประสาทตานั้นเขาได้เห็นได้ดูรูปวัตถุสิ่งของอันดีงามต่างๆก็นำความสุขไปให้แก่เจ้าพญาจิตรราชประสาทหูนั้นเมื่อเขาได้ยินได้ฟังศัพท์สำเนียงที่ไพเราะเป็นที่ชื่นชมทั้งปวงก็นำความสุขสนุกสนานไปให้เจ้าพญาจิตรราชประสาทจมูกนั้นเมื่อเขาได้จูบชมดมกลิ่นสุขันธรสของหอมต่างๆก็นำความสุขไปให้แก่เจ้าพญาจิตรราชประสาทลิ้นนั้นเมื่อเขาบริโภคอาหารอันโอชะรสวิเศษต่างๆก็นำความสุขสนุกสนานไปให้แก่เจ้าพญาจิตรราชประสาทกายนั้นเมื่อเขาได้ถูกต้องฟูกเบาะเหมาะหมอนนุ่งห่มประดับประดาเครื่องกักกุภัณฑ์อันสวยงามและบริโภคกามคุณก็นำความสุขสนุกสนานไปให้แก่เจ้าพญาจิตรราชเจ้าพญาจิตรราชนั้นก็คือใจนั่นเองส่วนใจนั้นเป็นใหญ่เป็นผู้คอยรับความสุขสนุกสนานอย่างเดียวเท่านั้นส่วนประสาททั้งห้าเป็นผู้นำความสุขไปให้แก่ใจประสาททั้งห้าจึงชื่อว่ากามคุณส่วนความสุขในโลกนี้มีแต่กามคุณทั้งห้านี้เท่านั้นจึงเป็นเจ้าประเทศราชในบ้านเมืองน้อยใหญ่ตลอดขึ้นไปจนถึงเทวโลกก็มีแต่กามคุณห้าเท่านั้นดูก่อนอานนท์ผู้ที่จะนำตนไปมีความสุขในพระนิพพานต้องวางเสียซึ่งความสุขในโลกีถ้าวางไม่ได้ก็ไม่ได้ความสุขในพระนิพพานถ้าวางสุขในโลกีไม่ได้ก็ไม่พ้นทุกข์ความสุขในโลกีเป็นความสุขที่เจือด้วยความทุกข์ทั้งเมื่อถือเอาความสุขก็คือถือเอาความทุกข์นั่นเองครั้นไม่ปล่อยวางสุขก็คือไม่ปล่อยวางทุกข์นั่นเองจะเข้าใจว่าเราเลือกเอาแต่สุขทุกข์ไม่ต้องการดังนี้ไม่ได้เลยเพราะสุขทุกข์เป็นของเนื่องอยู่ด้วยกันถ้าไม่วางสุขเสียก็ไม่เป็นอันพ้นทุกข์ดูก่อนอานนท์บุคคลทั้งหลายผู้ที่จะรู้ว่าสุขทุกข์ติดกันอยู่นั้นหายากยิ่งนักมีแต่เราตถาคตผู้ประกอบด้วยทศพลญาณนี้เท่านั้นบุคคลทั้งหลายที่ยังเป็นปุถุชนโง่เขลานั้นทำความเข้าใจว่าสุขมีอยู่ต่างหากทุกข์ก็มีอยู่ต่างหากขันเราถือเอาความสุขเราก็ได้สุขเราไม่ถือเอาทุกข์ทุกข์ก็ไม่มีดังนี้เพราะเหตุที่เขาไม่รู้ว่าสุขกับทุกข์ติดกันอยู่นั้นเขาจึงไม่พ้นทุกข์เมื่อผู้ใดอยากพ้นทุกข์ให้วางสุขเสียก็เป็นอันละทุกข์วางทุกข์ด้วยเหมือนกันใครเล่าจะมีความสามารถพรากสุขทุกข์ออกจากกันได้แม้แต่เราตถาคตก็ไม่มีอำนาจวิเศษที่จะพรากจากกันได้ถ้าเราตถาคตพรากสุขและทุกข์ออกจากกันได้เราจะปรารถนาเข้าสู่พระนิพพานทำไมถ้าจะถือเอาแต่สุขอย่างเดียวเสวยแต่ความสุขในโลกนี้เท่านั้นก็เป็นสุขสบายพออยู่แล้วนี่ไม่ใช่เช่นนั้นเราแสวงหาความสุขโดยส่วนเดียวไม่มีทางที่จะพึงได้เราจึงวางสุขเสียครั้นวางสุขแล้วทุกข์ไม่ต้องวางก็หายไปเองอยู่กับเราไม่ได้เราจึงสำเร็จพระนิพพานพ้นกองทุกข์ด้วยประการดังนี้ดูก่อนอานนท์อันสุขในโลกีนั้นถ้าตรึกตรองให้แน่นอนแล้วเป็นกองทุกข์เท่านั้นมันเกิดมาเป็นมิตรติดกันอยู่
ไม่มีผู้ใดพรากออกจากกันได้เราตถาคตกลัวทุกข์เป็นอย่างยิ่งหาหนทางชนะทุกข์มิได้จึงปรารถนาเข้าพระนิพพานเพราะเหตุกลัวทุกข์นั้นอย่างเดียวพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ดังนี้แลตถะนันตลังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาสืบต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์กุศลธรรมและอกุศลธรรมนั้นได้แก่กองกิเลส1,500นั่นเองอพยากตธรรมนั้นคือองค์พระนิพพานครั้นพ้นจากกองกุศลธรรมและอกุศลธรรมนั้นแล้วจึงเป็นองค์แห่งพระอรหันต์และพระนิพพานโดยแท้ถ้ายังไม่พ้นจากกุศลและอกุศลธรรมตราบใดก็ยังไม่เป็นอัพยากตะตราบนั้นคือยังไม่เป็นองค์พระอรหันต์ยังไม่เป็นองค์พระนิพพานได้ดูก่อนอานนท์กุศลนั้นได้แก่กองสุขอกุศลนั้นได้แก่กองทุกข์กองสุขกองทุกข์นั้นหากเป็นของเกิดติดเนื่องอยู่ด้วยกันไม่มีใครพลากให้แตกออกจากกันได้ครั้นถืออกุศลคือกองสุขแล้วส่วนอกุศลคือกองทุกข์นั้นแม้ไม่ถือเอาก็เป็นอันได้อยู่นั่นเองดูก่อนอานนท์เมื่อบุคคลต้องการพระนิพพานก็ให้วางเสียซึ่งความสุขนั้นเสียก่อนความสุขในโลกีนั้นเองชื่อว่ากุศลจึงจะถึงพระนิพพานถ้าหากว่าไม่มีความสามารถคือไม่อาจทำพระนิพพานให้แจ้งได้ก็ให้ยึดเอากุศลนั้นไว้ก่อนพอให้ได้ความสุขในมนุษย์และสวรรค์แต่จะให้พ้นความทุกข์นั้นไม่ได้ถ้าเมื่อรู้อยู่แล้วว่าตนจะพ้นทุกข์ไม่ได้ก็ให้ยึดกุศลนั้นไว้เป็นสะพานสำหรับไต่ไปสู่ความสุขถ้ารู้ว่าตนยังไม่พ้นทุกข์ซ้ำมาวางกุศลเสียก็ยิ่งซ้ำลายเพราะเมื่อวางกุศลเสียแล้วตนก็จะเข้าไปหากองอกุศลคือกองบาปเท่านั้นเมื่อตกเข้าไปในกองอกุศลอกุศลนั้นก็จะนำตัวไปทนทุกขเวทนาในอบายภูมิทั้งสี่หาความสุขในโลกมิได้เลยเพราะเหตุนั้นเมื่อตนยังไม่ถึงพระนิพพานก็ให้บำเพ็ญบุญกุศลไว้พอจะได้อาศัยเป็นสุขในชาตินี้และชาติหน้าพันเตข้าแต่พระอริยกัสสปะพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศนาแก่ข้าอานนท์ดังนี้ตถะนันตลังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เราตถาคตจะแสดงในข้ออันเป็นที่สุดแต่โดยย่อๆพอให้เข้าใจง่ายๆที่สุดนั้นก็คือจิตกับตัณหาจิตนั้นจำแนกออกไปเรียกว่ากองกุศลคือกองสุขตัณหานั้นจำแนกออกไปเรียกว่ากองอกุศลคือกองทุกข์ต้นเหง้าเขามูลแห่งทุกข์นั้นก็คือจิตและตัณหานั่นเองจิตเป็นผู้คิดให้ได้ดีมีสุขขึ้นส่วนตัณหานั้นก็ให้เกิดเห็นตามจิตมีความสุขมากขึ้นเท่าใดตัณหาก็ให้เกิดทุกข์ตามมากขึ้นไปเท่านั้นดูก่อนอานนท์แต่เบื้องต้นมีเราตถาคตยังไม่รู้แจ้งว่าสุขและทุกข์ติดอยู่ด้วยกันเราก็ถือเอากุศลจิตอันเดียวหมายจักให้เป็นสุขอยู่ทุกเมื่อส่วนทุกข์จะไม่ให้มาก็ตั้งหน้าบำเพ็ญกุศลจิตเรื่อยไปเมื่อได้สุขเท่าใดทุกข์ก็พลอยเกิดขึ้นมาเท่านั้นครั้นภายหลังเราพิจารณาด้วยญาณจักษุปัญญาและเห็นแจ้งชัดว่าสุขและทุกข์ติดอยู่ด้วยกันครั้นแจ้งแล้วก็
ก็ตึกตรองหาอุบายที่จะกำจัดสุขและทุกข์ให้พลากออกจากกันมันแสนยากแสนลำบากเหลือกำลังจนสิ้นปัญญาหาหนทางไปมาไม่ได้เราตถาคตจึงวางเสียซึ่งสุขคืนให้แก่ทุกข์คือวางใจให้แก่ตัณหาครั้นวางใจให้ได้แก่ตัณหาแล้วความสุขในพระนิพพานก็เลยเข้ามารับเราให้ถึงพระนิพพานดิบในขณะนั้นพร้อมกับวางใจให้แก่ตัณหาดูก่อนอานนท์เมื่อวางใจได้จึงเป็นอัพยากิจจึงเรียกชื่อว่าถือเอาอัพยากิจเป็นอารมณ์เป็นองค์พระอรหันต์คือได้เข้าตั้งอยู่ในพระนิพพานด้วยอาการดังนี้ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์สืบต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อันว่าอรหันต์นั้นจะได้มีจำเพาะแต่เราตถาคตพระองค์เดียวก็หามิได้ย่อมมีเป็นของสำหรับโลกสำหรับไว้โปรดสัตว์โลกทั้งไปมิใช่ของเราตถาคตและของผู้หนึ่งผู้ใดเลยดูก่อนอานนท์เราตถาคตเป็นผู้ไกลจากกิเลสแล้วจึงได้มาซึ่งพระอรหันต์บุคคลใดปราศจากกิเลสแล้วบุคคลนั้นก็เป็นผู้ได้อรหันต์เสมอกันทุกคนบุคคลใดที่ยังไม่ปราศจากกิเลสถึงแม้จะอ้อนวอนเราตถาคตว่าอรหันต์อรหันต์ดังนี้จนถึงวันตายก็ไม่อาจได้ซึ่งพระอรหันต์เลยเป็นแต่กล่าวด้วยปากเปล่าๆเท่านั้นมาเข้าใจว่าการละกิเลสได้หรือไม่ได้นั้นไม่ได้เป็นประมาณเมื่อได้อ้อนวอนหาซึ่งองค์พระอรหันต์ด้วยปากด้วยใจแล้วพระอรหันต์เจ้าก็จะนำเราให้เข้าสู่พระนิพพานเข้าใจเสียอย่างนี้ได้ชื่อว่าเป็นคนหลงแท้แม้เมื่อตนยังไม่พ้นลามกมลทินแห่งกิเลสแล้วไปอ้อนวอนพระอรหันต์ที่หมดสิ้นกิเลสให้มาตั้งอยู่ในตัวตนอันแปะเปื้อนด้วยลามกมลทินแห่งกิเลสจะมีทางได้มาแต่ไหนเปรียบเหมือนดังมีสระอยู่สระหนึ่งเต็มไปด้วยของเน่าของเหม็นสารพัดทั้งปวงเป็นสระน้ำเหม็นสาบเหม็นคาวหน้ารังเกียจและมีบุรุษคนหนึ่งตกอยู่ในสระนั้นหากว่าบุรุษคนนั้นเรียกร้องให้อานนท์ลงไปอยู่ในสระน้ำเน่ากับเขาด้วยอานนท์จะไปอยู่กับเขาด้วยหรือดูก่อนอานนท์เราจะบอกให้สิ้นเชิงถ้าอานนท์ลงไปอยู่ในสระกับบุรุษผู้แปดเปื้อนด้วยน้ำเน่าได้ดังนั้นองค์พระอรหันต์เจ้าก็อาจจะไปตั้งอยู่ในบุคคลใดผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสได้เหมือนกันถ้าอานนท์ลงไปอยู่ด้วยกับบุรุษแปดเปื้อนไม่ได้องค์พระอรหันต์เจ้าก็ไม่อาจตั้งอยู่กับบุคคลผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสได้เหมือนกันเช่นนั้นดูก่อนอานนท์ท่านจะลงไปอยู่ด้วยกับบุรุษแปดเปื้อนได้หรือไม่มีพุทธดีกาตรัสถามชะนี้ข้าอานนท์จึงกราบทูลว่าลงไปอยู่ด้วยไม่ได้ถ้าท่านไม่ลงไปบุรุษผู้นั้นก็กล่าววิงวอนท่านอยู่ล่ำไปจะสำเร็จหรือไม่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ไม่ลงไปกับบุรุษผู้นั้นก็จะทำอะไรแก่ข้าพระองค์ไม่ได้ความปรารถนาก็ไม่สำเร็จเป็นแต่วิงวอนอยู่เปล่าๆเท่านั้นเองดูก่อนอานนท์ข้ออุปมานั้นฉันใดบุรุษผู้จมอยู่ในน้ำนั้นเปรียบเหมือนบุคคลผู้เหมือนตัวของอานนท์อานนท์ไม่ลงไปอยู่ด้วยกับบุรุษแปดเปื้อนนั้นฉันใดพระอรหันต์ท่านก็ไม่ไปอยู่กับบุคคลผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสฉันนั้น
แม้จะวิงวอนด้วยปากด้วยใจสักเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จพระอรหันต์ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้พ้นทุกข์แล้วท่านไม่น้อมเข้าไปหาบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเลยครั้นบุคคลผู้ใดปรารถนาความสุขแล้วจงน้อมตัวเข้าไปหาท่านท่านก็โปรดให้ได้ความสุขทุกคนจะเข้าใจว่าพระอรหันต์ท่านเลือกหน้าเลือกบุคคลจะติเตียนอย่างนั้นไม่ควรถ้าผู้ใดพ้นจากกิเลสกามและวัตถุกามได้แล้วชื่อว่าน้อมตัวเข้าไปหาท่านท่านก็โปรดนำเข้าสู่พระนิพพานเสวยสุขอยู่ด้วยท่านไม่เลือกหน้าเลือกบุคคลเลยแต่ผู้จมอยู่ด้วยกิเลสกามละกิเลสไม่ได้ชื่อว่าไม่น้อมตัวเข้าไปหาท่านเองดูก่อนอานนท์ถึงตัวเราตถาคตก็ต้องน้อมตัวเข้าไปหาท่านท่านจึงได้ให้ตถาคตนี้เป็นครูแก่โลกดังนี้เพราะว่าอรหันต์ท่านเป็นผู้ดีและจักให้ท่านเข้าไปคบหาคนชั่วนั้นเป็นไปไม่ได้และผิดธรรมเนียมด้วยสมควรแก่ผู้เลวทรามต่ำช้าจะเข้าไปหาท่านผู้ดีผู้สูงศักดิ์โดยส่วนเดียวข้าแต่พระมหากัสสปะผู้มีอายุพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ดังนี้แลตถะนันตรังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาสื่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์บุคคลผู้ใดปรารถนาซึ่งพระอรหันต์ก็พึงยกตัวและห้ามใจให้ห่างไกลจากกองกิเลสเพราะพระอรหันต์ท่านเป็นผู้ไกลจากกิเลสจะบริกรรมด้วยปากด้วยใจว่าอรหันต์อรหันต์แล้วเข้าใจว่าตนได้พระอรหันต์เห็นว่าเป็นบุญกุศลจะได้ความสุขในมนุษย์และสวรรค์และพระนิพพานจะทำให้ความเข้าใจอย่างนี้ไม่สมควรพระนามชื่อว่าอรหันต์นี้เลยเราบอกไว้ให้รู้ว่าผู้ไกลจากกิเลสจะถือเอาแต่พระนามว่าอรหันต์อรหันต์และเข้าใจว่าตนได้สำเร็จเช่นนี้ไม่ควรเพราะคำที่ว่าอรหันต์ใครๆก็กล่าวได้จะไม่เป็นพระอรหันต์กันเต็มโลกหรือดูก่อนอานนท์พระอรหันต์ก็คือเราตถาคตนี่เองเหตุที่เราปราศจากกิเลสละกิเลสสิ้นแล้วเราจึงได้ถึงที่สุดแห่งพระอรหันต์องค์พระอรหันต์กับเราตถาคตก็หากเป็นอันเดียวกันจะร้องเรียกพระอรหันต์ว่าเป็นตถาคตก็ไม่ผิดหรือจะร้องเรียกว่าเราตถาคตเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ผิดส่วนผู้ใดละกิเลสได้สิ้นเชิงแล้วผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าถึงที่สุดแห่งพระอรหันต์สิ้นด้วยกันจะถือว่าอรหันต์เป็นเราตถาคตองค์เดียวหาไม่ได้จงเข้าใจองค์แห่งพระอรหันต์ดังเราตถาคตแสดงมานี้เถิดข้าแต่พระมหากัสสปะผู้มีอายุพระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ดังนี้แลตถะนันตรังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์สิ่งที่ทำให้โลกเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารทนทุกข์ทรมานในนรกและกำเนิดสัตว์ดิลฉานแล้วเล่าไม่รู้สิ้นสุดนี้มิใช่สิ่งอันคือตัวกิเลสและตัณหาล่อลวงให้จิตของสัตว์ทั้งหลายมิให้พ้นทุกข์อยู่ในวัฏสงสารและมิได้ถึงพระนิพพานได้ถ้าผู้ใดมิได้รู้กองแห่งกิเลสแล้วผู้นั้นก็จะประสบภัยได้รับทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่มิได้มีเวลาสิ้นสุดดูก่อนอานนท์
จงจับตัวตัณหาให้ได้ ถ้าจับได้แล้วเมื่อตัวต้องทุกข์ก็จะเห็นได้ว่าตัวเป็นอนัตตาเมื่อจับไม่ได้ก็เห็นตัวว่าเป็นอนัตตาไม่ได้บุคคลทั้งหลายที่มาเป็นสานุสิทธิ์แห่งพระคถาคตนี้ก็มีความประสงค์ด้วยพระนิพพานการที่จะรู้ว่าดีหรือชั่วกว่ากันก็แล้วแต่กิเลสเป็นผู้ตัดสินด้วยว่าพระนิพพานเป็นที่ปราศจากกิเลสตัณหาถ้าผู้ใดเบาบางจากกิเลสตัณหาผู้นั้นก็เป็นผู้ดียิ่งกว่าผู้ยังหนาอยู่ด้วยกิเลสตัณหาผู้ใดตั้งอยู่ในนิจจศีลคือศีลห้าผู้นั้นยังหนาอยู่ด้วยกิเลสแต่ได้ชื่อว่าเป็นผู้เบาบางจากกิเลสได้ชั้นหนึ่งถ้าตั้งอยู่ในอุโบสถศีลคือศีลแปดได้ชื่อว่าบางจากกิเลสได้สองชั้นถ้ามาตั้งอยู่ในทศศีลคือศีลสิบผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าบางจากกิเลสได้สามชั้นผู้เข้ามาตั้งอยู่ในศีลพระปาติโมกข์คือศีล227ผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าบางจากกิเลสได้สี่ชั้นผลของอานิสงส์ก็มีเป็นลำดับเป็นขั้นไปตามศีลนั้นผู้ที่มีศีลน้อยอานิสงส์ก็น้อยผู้ที่มีศีลมากอานิสงส์ก็มากขึ้นไปตามส่วนของศีลบุคคลที่มิได้ตั้งอยู่ในศีลห้าถึงจะมีความรู้ความฉลาดมากมายสักเท่าใดก็ดีก็ไม่ควรจะไปกล่าวคำประมาทแก่ผู้ที่มีศีลห้าผู้ที่มีศีลห้าก็ควรยินดีเพียงขั้นศีลของตนไม่ควรที่จะกล่าวคำประมาทแก่ผู้ที่มีศีลแปดผู้ที่มีศีลแปดก็ควรยินดีแต่เพียงศีลของตนไม่ควรที่จะกล่าวคำประมาทในท่านที่มีศีลสิบผู้ที่มีศีลสิบก็ควรยินดีอยู่ในชั้นศีลของตนไม่ควรกล่าวคำประมาทในท่านที่มีศีลพระปาติโมกข์ถ้าแลขืนกล่าวโทษติเตียนท่านที่มีศีลยิ่งกว่าตนชื่อว่าเป็นคนหลงเป็นคนห่างจากสุขในมนุษย์และสวรรค์และพระนิพพานแท้ดูก่อนอานนท์บุคคลใดเป็นผู้ไม่มีศีลปราศจากการรักษาศีลไม่ควรกล่าวซึ่งคำประมาทแก่ท่านผู้มีศีลตัวตั้งอยู่นอกศีลแล้วมาเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ที่ดีกว่าท่านผู้มีศีลแล้วกล่าวคำสบประมาทดูหมิ่นในท่านผู้มีศีลบุคคลจำพวกนั้นชื่อว่าเป็นเจ้ามิจฉาทิฏฐิใหญ่ชื่อว่าเป็นคนหลงทางเป็นผู้ห่างจากความสุขในมนุษย์และสวรรค์ดูก่อนอานนท์บุคคลผู้ตั้งอยู่ภายนอกศีลนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในกิเลสยังเป็นผู้หนาแน่นด้วยกิเลสแม้จะเป็นผู้มีความรู้ความฉลาดมากมายสักปานใดก็ตามก็ไม่ควรถือตัวเป็นผู้ยิ่งกว่าผู้ที่มีศีลเหตุว่าผู้ที่ไม่มีศีลนั้นยังห่างจากพระนิพพานมากผู้ที่มีศีลชื่อว่าใกล้ต่อพระนิพพานอยู่แล้วถึงจะไม่รู้อะไรมีเพียงศีลเท่านั้นก็ยังดีกว่าผู้ไม่มีศีลอยู่นั่นเองเพราะท่านเป็นผู้บางจากกิเลสบุคคลผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสแม้จะเป็นผู้รู้มากแตกฉานในข้ออัดและข้อธรรมประการใดก็ตามก็ควรจะทำความเคารพยำเกรงในท่านผู้มีศีลจึงจะถูกต้องตามครองธรรมที่เป็นทางแห่งพระนิพพานถ้าให้ผู้มีศีลเคารพยำเกรงในผู้ที่ไม่มีศีลและเป็นผู้ที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสเป็นความผิดห่างจากพระนิพพานยิ่งนักดูก่อนอานนท์จะถือเอาความรู้และความไม่รู้เป็นประมาณทีเดียวไม่ได้ต้องถือเอาการละกิเลสได้
เป็นประมาณเพราะว่าผู้จะถึงพระนิพพานต้องอาศัยการละกิเลสโดยส่วนเดียวเมื่อละกิเลสได้แล้วแม้นไม่มีความรู้มากรู้แต่เพียงการละกิเลสได้เท่านั้นก็อาจถึงพระนิพพานได้ดูก่อนอานนท์การที่จะได้ประสบสุขเพราะละกิเลสต่างหากผู้ที่มีความรู้แต่ไม่ได้ละเสียซึ่งกิเลสย่อมไม่เป็นประโยชน์ผู้ที่มีความรู้นั้นแม้จะรู้มากแสนพระคัมภีร์หรือมีความรู้หาที่สุดมิได้ก็ตามก็รู้อยู่เปล่าๆจะเอาประโยชน์อันใดอันหนึ่งไม่ได้และจะให้เป็นบุญเป็นกุศลและได้เสวยความสุขเพราะความรู้นั้นไม่มีเราตถาคตไม่สรรเสริญผู้ที่มีความรู้มากแต่ไม่มีศีลผู้ที่มีความรู้น้อยแต่เป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลเราสรรเสริญและนับถือผู้นั้นว่าเป็นคนดีถ้าผู้ใดนับถือผู้ที่มีกิเลสว่าดีกว่าผู้ที่ไม่มีกิเลสบุคคลผู้นั้นชื่อว่าถือศีลเอาต้นเป็นปลายเอาปลายเป็นต้นเอาสูงเป็นต่ำเอาต่ำเป็นสูงถ้าถืออย่างนี้ผิดทางแห่งพระนิพพานเป็นคนมิจฉาทิฏฐิการที่นับถือบุคคลผู้หนาไปด้วยกิเลสว่าดีกว่าผู้เบาบางจากกิเลสเราตถาคตไม่สรรเสริญเลยบุคคลจำพวกที่เบาบางจากกิเลสใกล้ต่อพระนิพพานเราตถาคตสรรเสริญและอนุญาตให้เคารพนับถือกุศลนั้นพาตนเข้าสู่พระนิพพานถ้าไม่รู้ว่าบำเพ็ญเสียเปล่าได้ชื่อว่าเป็นคนหลงโลกหลงทางแห่งพระนิพพานถึงจะรู้มากสักเท่าใดก็ตามถ้ายังละกิเลสไม่ได้ก็รู้เสียเปล่าๆเราตถาคตตั้งศาสนาไว้มิได้หวังเพื่อให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งบำเพ็ญหาประโยชน์อย่างอื่นตั้งไว้เพื่อประสงค์จะให้บุคคลบำเพ็ญภาวนาเพื่อให้ระงับดับกิเลสตัณหาเท่านั้นการบำเพ็ญภาวนาเมื่อไม่คิดว่าจะให้ระงับดับกิเลสตัณหาแห่งตนก็ได้ชื่อว่าเป็นคนหลงโลกหลงทางส่วนกุศลที่เกิดขึ้นจากการบำเพ็ญภาวนานั้นจะว่าไม่ได้ไม่มีเช่นนั้นก็ไม่ปฏิเสธอันที่จริงก็หากเป็นบุญกุศลโดยแท้แต่ว่าเป็นทางหลงจากพระนิพพานเท่านั้นการกระทำบำเพ็ญภาวนาทำบุญทำกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งมากน้อยเท่าใดก็ตามก็ให้รู้ว่าบำเพ็ญบุญกุศลและการเจริญภาวนาเพื่อระงับดับกิเลสตัณหาของตนให้น้อยลงให้พ้นจากกองกิเลสนั้นชื่อว่าเดินถูกทางพระนิพพานแท้